자, 우리 주위에 있는 분들하고 함께 인사 나눠보겠습니다. และเราจะมาทักทายคนที่อยู่รอบข้างเราด้วยนะคะ 네, 안녕하세요. สวัสดีค่ะ 네, 안녕하세요. 네, 우리 함께 하나님께 기도드림으로 오늘 말씀 나누도록 하겠습니다. 기도하겠습니다. เรามาอธิษฐานร่วมกันนะคะ 우주 만물을 창조하신 살아계신 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสร้างจักรวาลทั้งปวง 저희를 죄에서 구원하여 주시고 주님의 몸된 교회 가운데 오늘 이제까지 살도록 도와주신 것 감사드립니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงช่วยเราให้รอดจากบาปและทรงนำให้เราได้มาอยู่ในคริสตจักรพระกายของพระองค์จนถึงวันนี้ 하나님의 살아계신 말씀을 통해서 우리가 어떻게 살아야 할지를 깨달아 알도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เราได้ตื่นรู้และควรจะใช้ชีวิตอย่างไรผ่านพระวจนะของพระองค์ด้วยเถิด 우리의 삶이 하나님을 기쁘게 해드리며 하나님의 이름을 높이는 삶이 되도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เราใช้ชีวิตโดยการถวายเกียรติแด่พระองค์และมีความชื่นชมยินดีในพระองค์ด้วยเถิด 이 시간도 각 사람의 마음을 아시는 하나님께서 각 사람에게 필요한 말씀으로 더하여 주시기를 기도드립니다. พระเจ้าผู้ทรงทราบจิตใจของมนุษย์ทั้งปวงขอพระองค์ทรงมอบพระชนะที่จำเป็นให้แก่พวกเราทุกคนในช่วงเวลานี้ด้วยเถิด 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. 우리 함께 성경 찾겠습니다. 룻기 2장 12절 말씀입니다. เราจะมาเปิดหาพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะในพระธรรมนางรูธบทที่2ค่ะ 룻기 2장 12절 말씀 찾으셨으면 함께 읽겠습니다. นางรูธบทที่2ข้อที่12ถ้าเปิดเจอแล้วเราจะอ่านด้วยกันนะคะ ขอพระยาเวห์ทรงตอบแทนการกระทำของเจ้า และขอให้พระยาเวห์พระเจ้าของชนชาติอิสราเอลซึ่งเจ้าเข้ามาพึ่งพระบารมีของพระองค์นั้น ประทานบำเหน็จบริบูรณ์แก่เจ้า 여호와께서 내 행한 일을 보응하시기를 원하며 이스라엘의 하나님 여호와께서 그 날개 아래 보호를 받으러 온 내게 온전한 상 주시기를 원하노라. 하나님께서는요 이 모든 것을 알고 계십니다. ทุกคนคะพระเจ้านะคะเป็นผู้ที่ทรงทราบทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ 우리가 하나님 안에서 어떻게 살아왔는지 우리가 어떤 마음을 가지고 행하고 있는지 다 알고 계십니다. ไม่ว่าเราจะเคยใช้ชีวิตมาอย่างไงมีจิตใจอย่างไรนะคะ พระองค์ทรงทราบทั้งหมดค่ะ 오늘부터 우리는 룻기를 배울 텐데요. 우리가 읽었던 이 말씀은요, 이 룻기 중에 중요한 말씀이라고 할 수 있습니다. ก็ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับพระธรรมนางรูธซึ่งสามารถเรียกได้เลยสามารถพูดได้ว่าพระธรรมนางรูธนะคะเป็นพระธรรมที่ค่อนข้างสำคัญมากค่ะ 여호와께서 내 행한 일을 보응하시기를 원하며 이 우리가 주님 안에서 어떻게 살았는지 하나님이 그대로 갚아주시는 거죠. ขอพระยาเวห์ทรงตอบแทนการกระทำของเจ้า คือเรากระทำมาอย่างไร พระเจ้าก็จะทรงตอบแทนเช่นนั้นค่ะ 상 주시고 또 갚아주시는 겁니다. ก็คือจะมอบบำเหน็จให้แก่เราจะทรงตอบแทนแก่เราค่ะ 이 성경을 전체로 보면은요, 총 66권인데요. 그 중에 여자 이름으로 된 성경은 여성의 이름으로 된 성경은 단 2권뿐입니다. ก็พระคัมภีร์ทั้งหมดนะคะก็จะมี66เล่มใช่ไหมคะแต่ว่ามีเพียง2เล่มเท่านั้นที่ใช้ชื่อผู้หญิงเป็นชื่อหนังสือค่ะ 뭐하고 뭘까요? พวกคุณคิดว่าคือชื่ออะไรบ้างคะ 이 룻기하고 그리고 이 에스더 이렇게 2권입니다. เป็นเล่มพระธรรมนางรูธกับพระธรรมเอสเธอร์ค่ะ 이 둘 다 이 구약 성경에 그 이름이 있죠. คือทั้งสองชื่อนี้นะคะได้กลายเป็นชื่อของหนังสือพระคัมภีร์ค่ะ 우리 에스더서는요 나중에 우리가 한 번 더 배울 기회가 있을 겁니다. ส่วนพระธรรมเอสเธอร์นะคะเราจะได้เรียนรู้แน่นอนในครั้งต่อๆไปค่ะ 우리는요 오늘부터 이 룻기를 함께 배우려고 합니다. แต่สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในพระธรรมนางรูธค่ะ 이 성경을 보면 대부분이 남자의 이름으로 성경에 책의 이름이 되어 있습니다. โดยส่วนใหญ่แล้วหนังสือในพระคัมภีร์เกือบทั้งหมดนะคะจะเป็นชื่อของผู้ชายเป็นหลักค่ะ 이 고대 이스라엘 그리고 그 주변의 나라들을 보면은요 이 남성 중심의 사회였습니다. อิสราเอลและวัฒนธรรมรอบข้างในสมัยโบราณนะคะเป็นสังคมที่มีผู้ชายเป็นศูนย์กลางค่ะ 이 제사장 그리고 왕 족장과 같은
중요한 사람들은요, 이 대부분 다 남자들이었죠. หน้าที่สำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปุโรหิตกษัตริย์ หรือหัวหน้าเผ่าล้วนแต่เป็นหน้าที่ของผู้ชายทั้งนั้นใช่ไหมคะ 그러니까요, 이 여자 이름으로 된 성경이 있다는 것은요, 이 정말로 놀라운 일인 것입니다. แต่ในยุคเช่นนั้นกลับมีหนังสือในพระคัมภีร์ที่ใช้ชื่อของผู้หญิงอยู่ด้วย ซึ่งนับว่าเป็นสิ่งที่น่าประหลาดใจอย่างมากค่ะ 그 중에서도요, 이 룻기는요, 이 특별한 책입니다. ในบรรดาหนังสือเหล่านั้นนะคะ นางรูธถือว่าเป็นเล่มที่พิเศษอย่างมากค่ะ 이 룻이라는 이 주인공, 이 여자가요, 이 이스라엘 사람이 아니라 이 모압 여자, 이 이방인 여자였기 때문입니다. เพราะว่าตัวเอกคือนางรูธและนางไม่ใช่ชาวอิสราเอลค่ะ แต่เป็นหญิงต่างชาติชาวโมอับค่ะ 거기다가 이 남편도 없어요. 이 과부입니다. และนางยังเป็นหญิงม่ายอีกด้วยค่ะ 이 예전 이 고대 시대에 이 여자이면서 또 이방인이면서 거기다가 과부, 이 참 약점 많은 사람이었습니다. เธอรู้นะคะเป็นทั้งผู้หญิงที่ทั้งเป็นคนต่างชาติเป็นหญิงม่ายค่ะ เธอมีจุดด้อยหรือว่าความอ่อนแอค่อนข้างเยอะค่ะ 그렇게 약점 많은 사람이 그런 룻이요. 어떻게 하나님의 그 선택된 민족 이스라엘의 역사 가운데 이 중심 인물로 등장하는 것일까? 이 참 이례적인 일이라고 할 수 있습니다. แต่ว่าเธอที่เป็นทั้งผู้หญิงทั้งคนต่างชาติและทั้งเป็นหญิงม่ายได้ปรากฏเป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ของชนชาติที่พระเจ้าทรงเลือกสรรนั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่พิเศษมากค่ะ 그 이유를요. 우리 오늘 이 생각하면서 말씀을 들어봤으면 좋겠습니다. เราจะมาดูเหตุผลกันค่ะว่าทำไมนางรูธถึงได้เป็นตัวเอกในความสำคัญในประวัติศาสตร์ของพันธสัญญาเดิมค่ะ 이 룻기를 잘 읽어보면은요. 하나님께서 한 사람의 인생을 어떻게 이끌어 가시는지를 알 수가 있고 또 하나님께서 한 민족의 역사를 그 구원의 계획을 어떻게 이끌어 가시는지를 알 수가 있습니다. คือถ้าเราศึกษาพระคัมภีร์อย่างดีค่ะ เราจะรู้ได้ว่าพระเจ้าทรงนำประชากรของพระองค์อย่างไรค่ะ 이 룻기를 잘 읽어보면은요. 그녀의 삶 속에서 이 하나님이 섬세한 계획 그리고 이 구원의 뜻을 나타내고 있다는 것을요, 알 수 있습니다. หนังสือนางรูธนะคะเป็นเล่มที่แสดงให้เราเห็นว่าพระเจ้าทรงนำพาประวัติศาสตร์ของอิสราเอลผ่านหญิงต่างชาติคนหนึ่ง ได้อย่างไรและยิ่งไปกว่านั้นยังเผยให้เห็นถึงแผนการแห่งความรอดของพระเจ้าที่มีต่อมวลมนุษย์ทั้งปวงด้วยค่ะ 룻기 1장 1절입니다. นางรูธบทที่1ข้อที่1ค่ะ 이 시작하기를 사사들의 치리하던 때에라고 되어 있습니다. เริ่มต้นพระชนะนะคะมีกล่าวไว้ว่าในสมัยที่พวกผู้วินิจฉัยครอบครองอยู่นั้น 그러니까 이 룻이 살던 시대는요, 이 사사 시대라는 것을 알 수가 있습니다. ทำให้เรารู้ว่าสมัยที่นางรูธใช้ชีวิตอยู่นะคะคือเป็นยุคที่ผู้วินิจฉัยปกครองค่ะ 우리 구약을요, 크게 일곱 가지로 시대를 구분해서 이렇게 살펴보면 쉽게 구약을 이해할 수가 있습니다. คือยุคสมัยพันธสัญญาเดิมนะคะสามารถแบ่งออกได้เป็น7ยุคใหญ่ๆค่ะ 첫 번째는 이 창조 시대죠. ยุคแรกนะคะคือยุคแห่งการทรงสร้างค่ะ 창세기 1장부터 11장까지입니다. จะอยู่ที่ปฐมกาลบทที่1ข้อบทที่1ถึงบทที่11ค่ะ 이 세상이 어떻게 창조되었는지 에덴 동산, 노아의 물심판, 그리고 바벨탑 이 네 가지 중요한 사건들이 창세기 1장부터 11장까지 기록이 되어 있습니다. ปฐมกาลบทที่1ถึงบทที่11นะคะจะบันทึกเหตุการณ์สำคัญต่างๆไว้มากมายไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการสร้างสวนเอเดนเรือโนอาห์และหอบาเบลทับค่ะ 그리고 그 다음은 이 창세기 12장부터 50장까지입니다. แล้วก็ปฐมกาลบทที่12장부터 50장까지입니다. บทที่22ถึง 12장부터 50장까지입니다. ปฐมกาลบทที่12ถึงบทที่50นะคะจะบันทึกเกี่ยวกับยุคบรรพบุรุษค่ะ 바로 우리 족장 시대라고 하는데요. เป็นยุคบรรพบุรุษค่ะ 아브라함, 이삭, 야곱, 요셉의 이야기가 나타나 있습니다. เป็นเรื่องราวของอับราฮัมอิสอัคยาโคบและโยเซฟค่ะ 그리고 세 번째 시대는요, 이 출애굽 및 광야 시대입니다. ส่วนยุคที่3นะคะคือยุคอพยพออกจากอียิปต์และถิ่นทุรกันดารค่ะ 출애굽기, 레위기, 민수기, 신명기까지 이스라엘 백성들이 출애굽해서 광야에 있었던 40년간의 있었던 일들이 기록이 되어 있습니다.
เป็นเรื่องราวที่ตั้งแต่ชาวอิสราเอลอพยพออกจากอียิปต์แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในถิ่นทุรกันดาร 40 ปี บันทึกไว้ในอพยพเลวีนิติกันดารวิถีเฉลยธรรมบัญญัติค่ะ 그리고 네 번째 시대는 정복 시대입니다. ส่วนยุคที่ 4 นะคะ คือยุคแห่งการพิชิตค่ะ 하나님이 주시겠다 약속하신 가나안 땅, 그 가나안 땅을 들어가서 그리고 12지파가 나누는 이야기가 나오죠. 정복 시대입니다. ก็คือเป็นยุคที่พระเจ้านะคะทรงประทานแผ่นดินพันธสัญญาให้กับชาวอิสราเอลและชาวอิสราเอลก็เข้าไปพิชิตเพื่อให้ได้มาค่ะ 그리고 우리가 지금 배우고 있는 사사 시대입니다. และยุคที่เรากำลังศึกษากันอยู่ตอนนี้นะคะคืออยู่ในยุคของผู้วินิจฉัยค่ะ 이 사사 시대는요. 이 사사기와 룻기 이 두 가지 성경이 이 사사 시대에 포함되어 있습니다. ยุคผู้วินิจฉัยนะคะจะรวมอยู่ในพระธรรมผู้วินิจฉัยและพระธรรมนางรูธค่ะ 그리고 이제 남은 두 시대를 보니까 왕정 시대가 나오네요. ส่วนยุคที่เหลือนะคะก็จะมียุคกษัตริย์ค่ะ 왕 누구 생각나세요? ถ้าพูดถึงกษัตริย์นะคะ เราจะนึกถึงใครคะ 다윗, กษัตริย์ดาวิดค่ะ 솔로몬. ซาโลมอนค่ะ 우리 이제 사사 시대가 끝나면은요. 이제 왕들의 이야기를 함께 배울 겁니다. ถ้าเราเรียนจบยุคผู้วินิจฉัยแล้วเราก็จะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับยุคกษัตริย์ค่ะ 그리고 마지막 이야기는요. 이스라엘의 이 포로 및 회복 시대입니다. ส่วนยุคสุดท้ายนะคะ เป็นยุคแห่งการเป็นเฉลยและการฟื้นฟูกลับคืนมาค่ะ 이 왕들의 시대, 이 왕들의 시대가요. 결국은 이스라엘이 죄를 하나님 앞에 많은 죄를 통해서 멸망하게 됩니다. 그리고 포로로 끌려갔다가 회복하는 이야기가 이 구약 성경 마지막 부분에 나오는데요. 거기까지 배우면 구약이 끝나게 되는 겁니다. ก็คือในยุคกษัตริย์นะคะจะเป็นยุคที่ชาวอิสราเอลนะคะหลงจมอยู่ในความบาปแล้วก็พังพินาศไป แล้วก็พวกเขาได้กลายไปเป็นเฉลยแล้วก็กลับใจใหม่ฟื้นฟูกลับมาค่ะ 바로 룻기는요. 이 사사 시대에 있었다 하는 것을 기억해야 되겠습니다. สิ่งที่เราจะต้องจดจำในนี้ก็คือนางรูธนะคะจะอาศัยอยู่ในยุคของผู้วินิจฉัยค่ะ 여러분 사사 시대에 보니까 흉년이 들었어요. ก็คือในสมัยพวกผู้วินิจฉัยครอบครองอยู่นะคะเกิดกันดารอาหารขึ้นค่ะ 사사들의 치리하던 때에 그 땅에 흉년이 드니라라고 되어 있습니다. เพราะว่ามีบันทึกไว้ว่าในสมัยที่พวกผู้วินิจฉัยครอบครองอยู่นั้นเกิดกันดารอาหารขึ้นในแผ่นดินค่ะ 여러분 사사 시대에 왜 이런 흉년이 들었습니까? 왜 이렇게 어려운 일들이 생겼습니까? ทุกคนคิดว่าในยุคของผู้วินิจฉัยอะค่ะทำไมถึงเกิดการกันดารอาหารขึ้นทำไมถึงเกิดความยากลำบากขึ้นคะ 사람들의 범죄죠. เป็นเพราะความบาปของมนุษย์ค่ะ 이 사람들이 이 하나님을 떠나서 이 우상을 숭배하고 그리고 자기 마음을 따라 자기 생각을 따라 살았던 것 그것이 바로 이 이스라엘의 징계가 내렸던 이유들이었습니다. เป็นเหตุผลเพราะว่าชาวอิสราเอลนะคะหันหลังละทิ้งพระเจ้าไปนมัสการบูชารูปเคารพแล้วก็ทำตามใจของตัวเองนะคะ นั่นเป็นการตีสอนของพระเจ้าที่ทำให้พวกเขาได้พบเจอความยากลำบากค่ะ 이 자기 생각을 따라서 사는 것, 자기 소견을 따라서 살아가는 것 이것은요 참으로 이스라엘의 왕이신 하나님을 업신여기고 무시하는 행위라고 할 수 있는 겁니다. การที่ชาวอิสราเอลนะคะต่างก็ทำตามที่ตนเองเห็นชอบเป็นไปได้ว่าชาวอิสราเอลนะคะไม่ได้เห็นพระเจ้าทรงเป็นกษัตริย์ และเมินเฉยต่อพระเจ้าค่ะ 자신들의 왕이신 하나님께 묻지 않고 하나님께 의지하지 않고 자기 생각대로 자기 뜻대로 자기의 마음을 따라 살아가는 것 그것이 이 이스라엘의 이 징계가 내렸던 이유들이었습니다. เหตุผลที่ชาวอิสราเอลนะคะเจอกับความยากลำบากเป็นเพราะว่าพวกเขานะคะ그들이 자기 마음대로 살았던 것 그것이 바로 이 징계의 이유였습니다. ไม่ทูลถามต่อพระเจ้านะคะไม่วางใจในพระเจ้าใช้ชีวิตตามใจตัวเองตามความคิดของตัวเองทำให้พวกเขาได้รับการตีสอนเจอกับความทุกข์ยากลำบากค่ะ 이스라엘이 어땠어요? ทุกคนคะอิสราเอลเป็นอย่างไรคะ 하나님과의 약속을 잊어버리고 우상 숭배에 빠져서 살았었습니다. อิสราเอลลืมพันธสัญญากับพระเจ้าและหันไปนมัสการรูปเคารพค่ะ 하나님보다 이 가나안 땅의 풍요의 신 이 바알을 따르며 영적인 혼란이 더욱 심해졌던 겁니다. พวกเขานะคะไปนับถือบูชารูปเคารพพระบาอันทำให้พวกเขาสับสนทางจิตวิญญาณรุนแรงขึ้นค่ะ 이스라엘의 후손들은요 하나님을 알지도 못했고 이 출애굽했던
그리고 가나안에 들어왔던 그 모든 하나님의 은혜를 기억하지도 못했습니다. ทำให้นะคะลูกหลานก็ไม่รู้จักพระเจ้าและลืมพระคุณจากการอพยพออกจากอียิปต์และการตั้งถิ่นฐานในคานาอันค่ะ 그래서요, 그 시절 바로 이 룻기 그 시대에도요, 또 그들의 범죄함으로 인해서 그 땅에 흉년이 내린 것입니다. เป็นเพราะว่าพวกเขานะคะทำบาปจึงทำให้เกิดกันดารอาหารขึ้นในแผ่นดินค่ะ 하나님은 이러한 시대에도 참으로 영적으로 어두운 시대에 암흑기인데 이 룻 이방인이었던 룻이라는 여자를 통해서요 하나님의 역사를 계속해서 이끌어 가시는 겁니다. คือในขณะที่ชาวอิสราเอลนะคะกำลังพบเจอกับความพินาศยากลำบาก แต่ว่ายังมีนางรูธนะคะที่ยังไม่หลงลืมพระคุณของพระเจ้าค่ะ 이런 룻은요 정말 어두운 가운데 빛나는 이 보석과도 같다라고 말할 수 있습니다. พระเจ้านะคะจึงทรงดำเนินประวัติศาสตร์แห่งความรอดต่อไปผ่านทางนางรูธหญิงต่างชาติ หากไม่มีนางรูธนะคะเราอาจไม่ทราบหนทางแห่งความรอดเลยก็ได้ค่ะ 여러분 우리 잘 알고 있죠? 이스라엘은 하나님께 순종할 때 복받고 불순종할 때 저주받았습니다. ทุกคนทราบดีใช่ไหมคะว่าถ้าชาวอิสราเอลเชื่อฟังพระเจ้าก็จะได้รับพรแต่ถ้าไม่เชื่อฟังก็จะได้รับคำสาปแช่งค่ะ 이 레위기 26장 19절에도 보면은요. 이 사람이 교만하고 하나님 앞에 죄가 있을 때 하나님이 그 땅에 산물을 내지 않고 땅에 나무는 그 열매를 맺지 아니하느니라라고 말씀하셨습니다. ในเลวีนิติบทที่ 16 ข้อที่ 19 และ 20 นะคะก็มีกล่าวไว้ว่าเราจะทำลายความเห่อเหิมในกำลังอำนาจของเจ้า เจ้าทั้งหลายจะเปลืองกำลังเสียเปล่าๆเพราะว่าแผ่นดินของเจ้าจะไม่มีพืชผล และต้นไม้ในแผ่นดินก็จะไม่บังเกิดผล 그러니까요. 이 이스라엘에 지금 가뭄이 들고 기근이 든 것 이것은 바로 이스라엘의 이 죄 때문입니다. และเหตุผลที่ชาวอิสราเอลนะคะต้องเผชิญกับความกันดารอาหารนี้ก็เป็นเพราะว่าพวกเขาทำบาปค่ะ 사사가 치리하던 시대에 이 이스라엘 땅에 그 땅에 흉년이 들었는데 이 베들레헴에 살던 한 사람이 나옵니다. ในขณะที่แผ่นดินมีความกันดารอาหารนะคะก็มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่งปรากฏขึ้นมาค่ะ 자, 여기 보니까요. 이 콘능 한 사람입니다. ตรงนี้นะคะมีชายคนหนึ่งค่ะ 이 사람의 이름은요. 바로 엘리멜렉입니다. ผู้ชายคนหนึ่งคนนี้นะคะ ชื่อว่าเอลีเมเลกค่ะ 잘생겼죠? หล่อใช่ไหมคะ 이 한 사람, 이 한 사람이라는 단어에 우리는 하나님께 참 감사하게 됩니다. คำว่าชายคนหนึ่งนะคะปรากฏในพระวจนะของพระเจ้านะคะเป็นเรื่องที่น่าขอบคุณมากค่ะ 하나님은 온 세상, 온 우주를 통치하시는 통치자잖아요. พระเจ้านะคะเป็นผู้ที่ปกครองโลกทั้งใบค่ะและมีอำนาจสูงสุดค่ะ 여러분 우리 학교 다닐 때 생각해 보면 한 반에 40명, 50명이었는데 어떤 아이들은 선생님이 기억도 못하는 아이도 있잖아요. คือถ้าลองนึกถึงมีเด็กนักเรียนในห้อง 40-50 คนนะคะก็จะมีเด็กบางคนใช่ไหมคะที่คุณครูจำไม่ได้ 근데 하나님은 이 한 사람, 이 엘리멜렉을 기억하고 있는 겁니다. แต่ว่าพระเจ้านะคะทรงระลึกถึงและจดจำเอลีเมเลกคนนี้คนหนึ่งค่ะ 하나님께서는 온 우주를 통치하시는 통치자이시지만 또한 한 사람, 그 한 사람의 평범한 일상에도 관심을 가지고 계신다는 거예요. พระเจ้านะคะคือผู้ปกครองผู้ทรงอำนาจสูงสุด ผู้ทรงปกครองโลกทั้งใบ แต่ในขณะเดียวกันพระองค์ก็ทรงห่วงใยชีวิตประจำวันธรรมดาของคนเพียงคนเดียวด้วยค่ะ 여러분 하나님께서 엘리멜렉을 기억하셨다면 하나님께서 우리 나도 기억하실까요? 기억하지 않으실까요? ถ้าหากพระเจ้านะคะทรงจดจำเอลิเมเลกคนเพียงคนเดียวได้นะคะพระองค์จะทรงจดจำพวกเราแต่ละคนได้ไหมคะ 하나님이요 우리도 기억하시는 겁니다. พระเจ้าก็ทรงจดจำเราได้เช่นกันค่ะ 하나님께서는 한 사람도 또 그 사람이 행하는 작은 선행도 기억하시고 귀하게 여기시는 거예요. พระองค์นะคะทรงจำทุกการกระทำอันดีงามเล็กๆน้อยๆและเห็นว่ามีคุณค่าค่ะ 우리 성경에 보면은요, 이 요한복음 1장 48절에 보면 이 하나님께서 나다나엘을 부르실 때, 나다나엘을 만났을 때 빌립이 너를 부르기 전에 내가 무화과 나무 아래 있을 때에
내가 보았다라고 하나님께서 엘리멜렉 나다나엘에게 하시는 말씀이 나옵니다. ตัวอย่างเช่นในยอห์นบทที่1ข้อที่18นะคะพระเยซูตรัสว่าพระองค์ทรงรู้จักนาธานาเอลอยู่แล้วก่อนที่จะพบเขาเสียอีกค่ะ 이것은요, 이 그냥 단순히 알고 계셨다는 게 아니에요. 하나님께서 주의 깊게 그 나다나엘을 바라보고 계셨다는 겁니다. การที่พระองค์ทรงบอกว่าพระองค์ทรงรู้จักนาธานาเอลอยู่แล้วนะคะพระองค์ไม่ได้แค่ทรงรู้จักเท่านั้นแต่ยังหมายความว่าพระองค์ทรงเฝ้ามองอย่างเอาใจใส่ด้วยค่ะ 하나님께서요, 우리 각자의 삶도 그렇게 관심을 두시고 이 주의 깊게 바라보고 계시는 겁니다. คือพระองค์กำลังจะบอกกล่าวเราว่าพระเจ้าก็ทรงติดตามชีวิตของเราทุกคนด้วยความใส่ใจอย่างลึกซึ้งเช่นเดียวกันค่ะ 자, 이 한 사람, 이 엘리멜렉이요, 엘리멜렉이 그 아내와 두 아들을 데리고 모압 지방에 가서 우거하였는데라고 되어 있습니다. ในพระคัมภีร์นะคะมีชายคนหนึ่งหรือก็คือเอลิเมเลกนะคะเป็นชาวเมืองเบธเลเฮมในยูดาห์ไปอาศัยอยู่ในดินแดนโมอับพร้อมกับภรรยาและบุตรชาย2 คน 여러분, 지금 엘리멜렉이요, 어디서 어디로 가고 있습니까? ทุกคนคะตอนนี้เอลิเมเลกอะค่ะกำลังจะเดินทางจากที่ไหนไปที่ไหนคะ 그는 이스라엘, 유대, 베들레헴 들어본 적 있어요? ทุกคนเคยได้ยินชื่อเมืองเบธเลเฮมไหมคะ 어디서 들어보셨어요? ได้ยินจากที่ไหนคะ 예수님이 태어난 곳이잖아요. สถานที่ที่พระเยซูประสูติใช่ไหมคะ 이 예수님이 태어난 그 땅에서 지금 모압 땅, 이방 땅으로 이주해 가고 있는 겁니다. ก็คือเอลิเมเลกนะคะกำลังย้ายจากเมืองเบธเลเฮมที่พระเยซูจะประสูติมาเนี่ยค่ะย้ายไปอาศัยอยู่ในดินแดนต่างชาติค่ะ 그런데 이 떠남에 이유가 있는 겁니다. 무조건 떠난 게 아니에요. แต่ว่าเหตุผลที่พวกเขาย้ายไปนะคะไม่ใช่ว่าไม่มีเหตุผลค่ะมีเหตุผลที่พวกเขาย้ายไปค่ะ 왜 모압으로 가고 있습니까? ทำไมถึงต้องย้ายไปยังโมอับดินแดนต่างชาติคะ 기근 때문이에요. เพราะความกันดารอาหารค่ะ 여러분, 모압이 더 보기 좋아서 이 모압이 너무 좋아 보여서 가는 게 아니잖아요. ไม่ได้ไปเพราะว่ามองเห็นว่าโมอับเป็นสถานที่ที่ดีหรือว่ามันหรูหราอะไรนะคะ 지금 하나님 있으라고 했던 그 땅에 그 가나안 땅에 어려움이 와서요. 그래서 떠날 수밖에 없는 겁니다. เป็นเพราะว่าความยากลำบากความทุกข์ยากค่ะมาถึงแผ่นดินแห่งพันธสัญญาที่พระเจ้าทรงประทานให้ ก็เลยจะต้องย้ายไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ 이 아내도 아들 둘도 잘 길러야 될 거잖아요. และก็จะต้องส่วนภรรยาและบุตรอะค่ะก็จะต้องตามหัวหน้าครอบครัวไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมคะ 여러분 이렇게 떠나는 게 맞습니까? แต่ว่าการย้ายออกไปแบบนี้ค่ะมันถูกต้องไหมคะ 맞나요? ถูกต้องไหมคะ 여러분 지금 이스라엘에 기근이 온 것은 이스라엘의 죄 때문입니다. เพราะว่าเหตุผลที่ความกันดารอาหารมาสู่ชาวอิสราเอลเนี่ยค่ะเป็นเพราะว่าพวกเขากระทำบาปเองใช่ไหมคะ 그러면 하나님이 주시겠다고 약속하신 땅을 떠나야 되는 게 아니잖아요. 자신의 죄를 돌이키고 그리고 하나님께로 다시 나아가야 하는 겁니다. แต่ว่าพวกเขาไม่ควรที่จะละทิ้งแผ่นดินที่พระเจ้าประทานให้ใช่ไหมคะเขาจะต้องรีบกลับใจจากบาปค่ะไม่ใช่หนีย้ายออกไป 여러분 가나안 땅은요. 하나님께서 아브라함에게 너에게 그리고 너의 후손에게 주겠다고 한 약속의 땅입니다. 거룩한 땅인 거예요. คานาอันนะคะเป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ที่พระเจ้าทรงสัญญาแก่อับราฮัมและบุตรหลานของท่านว่าจะประทานให้ค่ะ 참으로 이 가나안 땅 하나님이 말씀하신 그 땅이 얼마나 중요한 땅이 알았다면 이 기근은요. 중요한 일이 아닌 거예요. คือถ้ารู้เป็นอย่างดีว่าแผ่นดินคานาอันแห่งพันธสัญญาเนี่ยค่ะเป็นแผ่นดินที่สำคัญที่สุดก็คงจะไม่มองว่าความกันดารอาหารนะคะเป็นเรื่องสำคัญกว่า 이 엘리멜렉 그리고 나오미의 가족은요. 정말 어려워서 떠난 거지만 하나님의 눈으로 바라볼 때는요. 너무나 쉽게 떠난 거예요. คือเอลิเมเลกนะคะพาครอบครัวออกไปเป็นเพราะว่าพวกเขานะคะไม่ได้มองดูที่พระเจ้าแต่มองดูสภาพแวดล้อมซึ่งก็คือ
ความกันดารอาหารค่ะ ก็เลยย้ายออกไปอย่างง่ายๆค่ะ 여러분 어떻게 이 어려움을 잘 피했을까요? แต่ว่าการหลีกเลี่ยงความทุกข์ยากเนี้ยค่ะ มันจะหลีกเลี่ยงความทุกข์ยากได้จริงไหมคะ 아닙니다. ไม่ค่ะ 더 큰 어려움이 찾아온 거예요. ความทุกข์ยากที่ยิ่งใหญ่กว่ากำลังจะมาหาพวกเขาค่ะ 하나님이 약속하신 가나안 땅을 떠나서 모압 땅으로 갈 때는 이제 어려움을 피했다. 이제 살았다. 이제 우리는 먹고 살 수 있다. 생각하고 떠났지만 실제 모압에 가서는요. 더 크고 더 어려움을 만나게 된 겁니다. ครอบครัวของเอลิเมเลกนะคะกับทิ้งแผ่นดินพันธสัญญาของพระเจ้าไปอย่างง่ายดายซึ่งมันไม่ใช่การหลีกเลี่ยงความทุกข์ยากแต่เป็นการเริ่มต้นของความทุกข์ยากที่ยิ่งใหญ่กว่าค่ะ 여러분 여기 1장 1절에 보면은요. 한 사람이 그 아내와 두 아들을 데리고 모압 지방에 가서 우거하였는데 이 우거했다라고 되어 있습니다. ในนางรูธบทที่1ข้อที่1นะคะมีกล่าวไว้ว่ามีชายคนหนึ่งเป็นชาวเมืองเบธเลเฮมในยูดาห์ไปอาศัยอยู่ในดินแดนโมอับพวกเขาย้ายไปอาศัยอยู่ค่ะ 여러분 우거가 뭡니까? ทุกคนคะแต่คำว่าไปอาศัยอยู่เนี่ยค่ะคือมีความหมายว่าอะไรคะ 이 우거라는 말, 이 히브리어로 이 우거라는 말은요. 잠깐 살러 간 거예요. 잠깐 어려움을 피하려고 이 모압으로 갔다는 겁니다. คำว่าไปอาศัยอยู่ในภาษาฮิบรูนะคะจะมีความหมายว่าพักอยู่ชั่วคราวค่ะ พวกเขาไปโมอับเพียงเพื่อหลีกเลี่ยงความลำบากชั่วคราวเท่านั้นค่ะ 근데 그 잠깐 갔다고 돼 있는데 4절을 보면은요. 거기 거한 지 10년쯤에 잠깐 가려고 했는데 10년이나 긴 시간 동안 이 모압의 이방의 땅에 거했다는 겁니다. พวกเขานะคะตั้งใจว่าจะไปพักอาศัยอยู่ชั่วคราวเท่านั้น แต่ถ้าดูในนางรูธบทที่1ข้อที่4มีกล่าวไว้ว่า เขาทั้งหลายอยู่ที่นั่นประมาณ10 ปีสุดท้ายพวกเขานะคะต้องกลับอยู่ที่นั่นนานถึง10 ปีค่ะ 잠깐 간 그곳에서요. 더 큰 어려움을요. 이 겪게 되고 만나게 됐던 겁니다. พวกเขานะคะไปเพื่อหลีกเลี่ยงความยากลำบากชั่วคราว แต่กลับต้องเผชิญกับความทุกข์ที่ยิ่งใหญ่กว่าที่นั่นค่ะ 여러분 야곱 생각나죠? ทุกคนนึกถึงยาโคบไหมคะ 이 야곱이 하나님이 축복 주신다고 약속했는데 자기의 꾀, 자기의 생각으로 이 축복을 받아내려고 하다가요. 사랑하던 부모님, 엄마와 아빠를 떠나서 이 오랜 기간 동안 이 삼촌 집에 가서 어려움을 당하잖아요. ก็คือยาโคบนะคะพระเจ้าสัญญาไว้แล้วว่าจะมอบประทานพรให้กับยาโคบแต่ยาโคบนะคะกลับตัดสินใจขโมยพรของพระองค์ด้วยความคิดของตัวเองทำให้ต้องห่างเหินกับคนที่ตัวเองรักก็คือพ่อแม่แล้วก็ย้ายไปอยู่บ้านของลุงซึ่งก็เจอกับความยากลำบากมากมายหลายปีค่ะ 여러분 엘리멜렉이요. 지금 기근을 만났습니다. ครอบครัวของเอลิเมเลกนะคะเผชิญกับความกันดารอาหารค่ะ 여러분 기근이 뭡니까? ทุกคนคะคำว่ากันดารอาหารมันคืออะไรคะ 이 기근은요. 이 모든 것이 부족한 시기인 거예요. 이 메마른 시기인 겁니다. กันดารอาหารนะคะคือช่วงเวลาที่ทุกสิ่งขาดแคลนและแห้งแล้งค่ะ 여러분 이런 기근의 시간은요. 이 나오미 가족만 만나는 게 아닙니다. แต่ว่าความกันดารอาหารหรือความขาดแคลนเนี่ยค่ะมันไม่ได้มาสู่แค่ครอบครัวของนาโอมีหรือเอลิเมเลกเท่านั้นค่ะ 우리에게도요. 이런 기근의 시간이 찾아오는 겁니다. ในชีวิตของเราก็มีช่วงเวลาที่เหมือนกับความกันดารอาหารเช่นนี้เกิดขึ้นได้เช่นกันค่ะ 이 모든 것이 부족하고 메마른 시기입니다. จะเป็นช่วงเวลาที่ทุกสิ่งขาดแคลนและแห้งแล้งค่ะ 갑자기 사업에서 실패하거나 또 직장을 잃어버리게도 되죠. บางครั้งเราอาจตกงานอย่างกระทันหันธุรกิจล้มเหลวใช่ไหมคะ 또 인간관계에서 어려움들, 인간관계에 기근이 찾아오기도 합니다. หรือมีปัญหาในความสัมพันธ์กับคู่สมรสพ่อแม่ลูกหรือเพื่อนฝูงค่ะ 이 회사 동료들과의 관계에서 문제가 찾아오고요. และบางทีก็มีปัญหากับเพื่อนในบริษัทในที่ทำงานค่ะ 이 친구들 사이에서 문제가 생기기도 합니다. มีปัญหากับเพื่อนฝูงเรากันเองค่ะ 이웃들과 문제가 생기기도 하죠. บางทีก็มีปัญหากับเพื่อนบ้านค่ะ 그리고 이 가족 안에서도 문제가 생기는 거예요. บางทีก็มีปัญหากับครอบครัวค่ะ 이 부부 간에 또 부모와 자식 간에도요. 그런 관계에서 어려움들이 오는 겁니다. ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในความสัมพันธ์
คู่สามีภรรยาพ่อแม่ลูกค่ะ 또 병이 찾아오기도 하고 또 사고를 만나게도 되는 거예요. หรือไม่ก็เป็นปัญหาสุขภาพอาจแย่ลงหรือเกิดอุบัติเหตุได้กระทันหันค่ะ 여러분, 이 기근은요. 인생의 기근은 누구에게나 찾아올 수 있는 겁니다. ช่วงเวลาของความกันดารอาหารนะคะ ในชีวิตสามารถเกิดขึ้นกับใครก็ได้ค่ะ 이 기근은 서서히 다가오기도 하지만요. 갑자기 이 기근을 만나게도 되는 거예요. ความกันดารอาหารเนี้ยค่ะ บางครั้งมันก็ค่อยๆเข้ามาหรือบางครั้งมันก็อาจจะมาอย่างกระทันหันค่ะ 여러분, 그 기근을 만나면 어떻게 해야 됩니까? ถ้าทุกคนเจอกับความเหตุการณ์ความกันดารอาหารนี้ค่ะ ทุกคนจะต้องทำอย่างไรคะ 엘리멜렉은 어떻게 했어요? แต่ว่าเอลิเมเลกทำอย่างไรคะ 엘리멜렉은 약속의 땅을 떠나서 이방의 땅 모압으로 가는 거예요. เอลิเมเลกนะคะและครอบครองเขาออกจากแผ่นดินที่พระเจ้าทรงสัญญา และหลีกเลี่ยงความกันดารอาหารไปอยู่แผ่นดินต่างชาติค่ะ 우리 콘타이들은 주로 어려운 기근을 만나면 끄락반 이 반끝으로 이 돌아간다고 하죠. ถ้าเป็นสำหรับคนไทยนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเจอกับความยากลำบากความกันดารอาหารเนี่ยก็จะอยากกลับบ้านใช่ไหมคะ 여러분, 우리는 인생의 고난을 만나고 기근을 만날 때요. 우리가 해야 될 일은 하나님의 약속의 땅을 떠나는 것이 아니라 하나님의 약속을 더욱 붙잡아야 되는 겁니다. แต่หากเมื่อเราเผชิญกับความกันดารอาหารนะคะ สิ่งที่เราควรทำคือยึดมั่นในพันธสัญญาของพระเจ้า และอยู่ในแผ่นดินนั้นต่อไปค่ะ 그 땅에 머무는 것이 중요한 겁니다. การที่เราอยู่ในแผ่นดินนั้นต่อไปเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ 이 엘리멜렉처럼요. 기근이 왔다고 그 핑계로 하나님의 약속을 이 쉽게 놓아버려서는 안 되는 겁니다. เราไม่ควรปล่อยมือจากพันธสัญญาของพระเจ้าเพียงเพราะข้ออ้างเรื่องกันดารอาหารเหมือนกับเอลิเมเลกนั่นเองค่ะ 2절입니다. ข้อที่ 2 ค่ะ 이 2절에 보니까 이 각각의 이름이 나오네요. คือถ้าดูในข้อที่ 2 นะคะ ก็จะมีชื่อของบุคคลขึ้นมา 제가 ปรากฏมาค่ะ 읽어드립니다. จะอ่านให้นะคะ 그 사람의 이름은 엘리멜렉이요 그 아내의 이름은 나오미요 그 두 아들의 이름은 말론과 기륜이니 유다 베들레헴 에브라 사람들이더라. 그들이 모압 지방에 들어가서 거기 유하더니 ชายคนนั้นชื่อเอลิเมเลกภรรยาชื่อนาโอมี บุตร2 คนชื่อมาโลนและคิดิโอน เป็นชาวเอฟาทาจากเมืองเบธเลเฮมในยูดาห์พวกเขาเดินทางเข้าไปในดินแดนโมอับและอาศัยอยู่ที่นั่น 이 그들이요 원래는 여기 유다 땅 바로 여기 베들레헴 이곳에 살고 있었습니다. ก็คือตอนแรกครอบครัวเอลิเมเลกนะคะอาศัยอยู่ในแถบยูดาห์และเบธเลเฮมค่ะ 근데 그들이 이 베들레헴 약속의 땅을 떠나서 이 모압으로 간 겁니다. แต่ด้วยความที่มีความกันดารอาหารเกิดขึ้น พวกเขาก็เดินทางจากเบธเลเฮมไปยังโมอับค่ะ 여러분, 이 엘리멜렉 가족이 이주한 이 모압 땅이요. 이 모압은요 이방 지역이기도 했고 이 그모스라는 이방 신을 섬기는 백성들이 사는 곳이었습니다. เอลิเมเลกและครอบครัวย้ายไปอยู่ในดินแดนโมอับซึ่งเป็นดินแดนของต่างชาติ และยังเป็นที่อยู่ของชนชาติที่นับถือพระต่างชาติชื่อว่าเคมูสด้วยค่ะ 이 그모스라는 이 신은 보니까요. 요 밑에 보니까 지금 불을 지피고 있죠. 이 쇠로 만들었는데 여기에 불을 지피니까 뜨겁게 달구어져 있습니다. ก็คือถ้าดูที่รูปปั้นของเคมูสนะคะจะมีไฟร้อนรุ่ม 그러니까 마일로가. 여기다가 여기 지금 아기를 주고 있죠. 아기 그림자를 보세요. 이 아기 그림자가 있잖아요. ก็คือถ้าดูในรูปนะคะมีการถวายเด็กเล็กอยู่ค่ะ 이 인신제사를 중심으로 한 그런 숭배가 이루어졌던 곳입니다. ก็คือเป็นสถานที่ที่เป็นการนับถือบูชารูปเคารพอย่างสิ้นเชิงค่ะ 여러분, 이스라엘 백성, 하나님의 백성이 그 신앙을 지키면서 살아가기에 좋았을까요? 나빴을까요? คือสำหรับผู้เชื่อชาวอิสราเอลค่ะจะต้องรักษาความเชื่อของตัวเองในพระเจ้าเอาไว้ แต่การที่ไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีการบูชารูปเคารพแบบนี้ค่ะ พวกเขาจะรักษาความเชื่อของตัวเองไว้ได้หรือไม่คะ 쉽지 않죠. ไม่ง่ายค่ะ 어려운 겁니다. ยากค่ะ 갈 때는 처음에 어떻게 생각했겠어요?
แต่ว่าถ้าตอนที่ความคิดตอนแรกที่จะไปอะค่ะเขาคิดว่าอย่างไรคะ 처음에는 나는 하나님을 사랑하지, 난 하나님만 섬기지, 멀리 이방 땅에 가도 내 신앙은 흔들림이 없어라고 생각했을 겁니다. ก่อนที่จะไปนะคะก็จะมีความคิดว่ายังไงฉันก็รักพระเจ้า ฉันจะนมัสการแค่พระเจ้า ไม่ว่าจะไปไกลจากแผ่นดินของพระเจ้ามากแค่ไหน ฉันก็จะยังเชื่อฟังพระเจ้า 여러분, 이 육신의 기근, 참으로 육신의 기근 때문에 피해서 간 곳은 영적인 기근이 있는 곳으로 갔잖아요. ก็คือจากที่เราหลีกเลี่ยงความกันดารอาหารทางร่างกายค่ะ แต่ว่าเรากลับไปเจอความกันดารอาหารทางจิตวิญญาณแทนในแผ่นดินต่างชาติค่ะ 여러분, 육신 중요합니다. โทษนะคะร่างกายเราก็สำคัญค่ะ 우리 건강해야지 이 주님을 위해서 살 수도 있잖아요. เราจะต้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงใช่ไหมคะ เราถึงจะรับใช้งานของพระเจ้าต่อไปได้ 그런데 육신하고 영혼하고 뒀을 때 무엇이 더 중요합니까? แต่ว่าถ้าชั่งน้ำหนักระหว่างร่างกายกับจิตวิญญาณเนี่ยค่ะ อะไรหนักกว่ากันคะสำคัญกว่ากันคะ 영혼이 더 중요하잖아요. จิตวิญญาณสำคัญกว่าค่ะ 이 육신의 문제 때문에 육신의 기근 때문에 간 곳이 영혼이 더 어려운 곳, 영혼의 기근이 있는 곳에 간 거예요. 어리석은 거죠. ก็คือจากที่การที่หลีกเลี่ยงไปเพราะว่าความกันดารอาหารทางร่างกายนะคะ แต่ว่าถ้าเราหนีย้ายออกไปเจอกับความกันดารอาหารจิตวิญญาณที่มันมีจิตวิญญาณที่มีความสำคัญกว่าค่ะ นั่นเป็นทางเลือกที่โง่เขลาใช่ไหมคะ 이 기근을 피해서 간 곳이 결국은요 하나님이 계시지 않는 곳이었던 겁니다. การสุดท้ายแล้วที่พวกเขาหนีไปเพื่อหลีกเลี่ยงความกันดารอาหารนะคะกลับกลายเป็นสถานที่ที่ปราศจากพระเจ้าค่ะ 겉으로 보기에는 기근을 피한 것 같지만 실제로는 하나님과 멀어진 영적 기근이 시작된 것입니다. ภายนอกดูเหมือนว่าพวกเขารอดพ้นจากความกันดารอาหารได้ แต่แท้จริงแล้วกลับเป็นจุดเริ่มต้นของความกันดารฝ่ายจิตวิญญาณที่ทำให้พวกเขาห่างไกลจากพระเจ้าออกไปค่ะ 그곳에 갔으면 잘 살았어야 될 거 아니에요. คือถ้าย้ายไปอยู่ที่แผ่นดินใหม่แล้วก็คงจะใช้ชีวิตได้ดีใช่ไหมคะ 그런데요 แต่ว่า 그곳에서 엘리멜렉과 두 아들이 다 죽습니다. เอลิเมเลกนะคะซึ่งย้ายไปอยู่แผ่นดินโมอับเพื่อที่จะเอาชีวิตรอด แต่ทั้งตัวเอลิเมเลกและบุตรชายทั้งสองก็ล้วนเสียชีวิตลงในโมอับดินแดนต่างชาตินั้นค่ะ 이 모압에 갈 때는 이렇게 네 식구가 갔잖아요. ตอนที่เอลิเมเลกย้ายไปโมอับนะคะก็ไปกัน4คนค่ะ 3절입니다. ในข้อที่3ค่ะ 같이 읽겠습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ แต่เอลิเมเลกสามีของนางนาโอมีตายทิ้งนางไว้กับบุตรชายทั้งสอง 기근을 피해서 갔는데요. 그곳에서 더 큰 어려움을 만난 겁니다. ย้ายไปอยู่โมอับเพื่อเอาชีวิตรอด แต่กลับเจอกับความทุกข์ทรมานที่ยิ่งใหญ่กว่าค่ะ 이 가족의 보호자였던 아버지가 목숨을 잃었습니다. ก็คือผู้นำครอบครัวหรือคนที่เป็นบิดาเนี่ยค่ะสูญสิ้นชีวิตไปทำให้ครอบครัวรู้สึกสลดใจมากค่ะ 나오미와 그 두 아들이 남았으며라고 되어 있죠. และมีกล่าวไว้ว่าทิ้งนางไว้กับบุตรชายทั้งสอง 그리고 5절입니다. และในข้อที่5ค่ะ 같이 읽겠습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ แล้วมาโลนและคิริโอนก็ตาย เหลือแต่นาโอมีที่ต้องอยู่อย่างไม่มีสามีและบุตรชายทั้งสอง 엘리멜렉은요 기근을 피하고 싶었습니다. สำหรับเอลิเมเลกนะคะเขาอยากที่จะหลีกเลี่ยงความกันดารอาหารค่ะ 그런데 하나님을 떠난 것이요 오히려 더 큰 고통이 되고 어려움이 된 거예요. แต่แท้จริงแล้วการละทิ้งพระเจ้านั้นกลับกลายเป็นความทุกข์ที่ยิ่งใหญ่กว่าค่ะ 엘리멜렉은 잠깐 기근을 피해서 모압에 간 거지만 결국은 돌아오지 못한 겁니다. เอลิเมเลกนะคะคิดว่าจะย้ายไปดินแดนโมอับเพื่อหลีกเลี่ยงความกันดารอาหารเพียงชั่วคราว แต่สุดท้ายเอลิเมเลกก็ไม่ได้กลับคืนสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญาได้ค่ะ 그리고 그 아들 말론과 이 기론도요 이 모압 땅에서 죽은 거예요. และบุตรชายทั้งสองคือมาโลนและคิริโอนก็สิ้นชีวิตลงในดินแดนโมอับด้วยเช่นกันค่ะ 여러분 나오미의 얼굴을 보세요. ทุกคนลองดูสีหน้าของนาโอมีค่ะ 나오미는요 모든 것을 다 잃어버린 겁니다.
นาโอมีนะคะสูญเสียทุกอย่างไปหมดเลยค่ะ 사랑하는 남편도 사랑하는 두 아들도 잃었습니다. สามีที่รักและบุตรชายที่รักทั้งสองสูญสิ้นชีวิตลงค่ะ 우리 여기 매튜 헨리라는 이 영국의 유명한 목사님이 하신 말씀인데요. แมทธิวเฮนลีนะคะเป็นอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในอเมริกาค่ะ 우리는 어떤 이유를 들어서 엘리멜렉의 이주를 정당화시킬 수 있겠는가? ท่านได้กล่าวไว้ว่า แล้วเราจะมีเหตุผลอะไรที่จะทำให้การอพยพของเอลิเมเลกเป็นสิ่งที่ถูกต้องได้เล่า 하나님께서 우리에게 주신 장소에 어떤 환난과 핍박이 닥칠 때 즉각적으로 그것을 떠난다는 것은 하나님을 전적으로 의지하지 못한다는 증거가 아닌가라고 말했습니다. ท่านกล่าวไว้ว่าเมื่อความทุกข์ยากหรือการข่มเหงมาถึงในสถานที่ซึ่งพระเจ้าทรงประทานให้เรา หากเรารีบละทิ้งที่นั่นไปทันที นั่นมิใช่เป็นหลักฐานว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้วางใจพึ่งพาพระเจ้าอย่างเต็มที่หรอกหรือ 기근을 피해서 하나님의 땅을 떠났던 엘리멜렉 가족은요, 이 나오미만 남고 모두 이방 땅 그곳에서 죽음을 맞이했습니다. ท้ายที่สุดครอบครัวของเอลิเมเลกที่หนีจากความกันดารอาหารและละทิ้งแผ่นดินของพระเจ้า ก็เหลือเพียงนางนาโอมีผู้เดียวส่วนคนอื่นๆล้วนสิ้นชีวิตลงในดินแดนของต่างชาติค่ะ 여러분, 이제 그럼 베들레헴은 어떻게 됐을까요? แล้วทุกคนคิดว่าที่แผ่นดินเบธเลเฮมอะค่ะจะเป็นอย่างไรคะ 우린 사사기를 잘 기억하고 있죠? ทุกคนยังจำเกี่ยวกับเรื่องราวผู้วินิจฉัยได้ไหมคะ 하나님께서는 이스라엘을 결코 버리지 않습니다. พระเจ้านะคะจะไม่มีทางทอดทิ้งชาวอิสราเอลแน่นอนค่ะ 이스라엘이 범죄하면 징계하시지만 돌이키면 다시 그들을 구원하시는 거잖아요. ถึงแม้ว่าชาวอิสราเอลจะทำบาปแต่ถ้าพวกเขากลับใจใหม่ พระเจ้าก็จะตีสอน แต่ว่าถ้าพวกเขากลับใจใหม่นะคะ พระเจ้าก็จะทรงช่วยกู้ชาวอิสราเอลให้รอดอีกครั้งค่ะ 6절입니다. ข้อที่ 6 ค่ะ 그가 모압 지방에 있어서 여호와께서 자기 백성을 공고하사 그들에게 양식을 주셨다함을 들었으므로 이 나오미가 들었어요. 자신은 모든 것을 다 잃고 그리고 사랑하는 남편, 자식도 다 잃었는데 베들레헴은 다시 하나님이요 양식을 주셨다는 겁니다. นางได้ยินว่าพระยาเวห์ได้ทรงเยี่ยมเยียนชนชาติของพระองค์และประทานอาหารแก่เขาทั้งหลายนาโอมีนะคะสูญเสียสามีและบุตรชายทั้งสองไป 여러분 우리도요 이 거처를 옮겨야 될 때가 있습니다. ทุกคนคะชีวิตของเราอะค่ะก็จะต้องมีการย้ายถิ่นฐานค่ะ 그때 거처를 옮긴다면 무엇을 가장 중요하게 생각해야 될까요? แต่ว่าในตอนที่เราจัดย้ายถิ่นฐานเนี่ยค่ะเราจะต้องนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรกคะ 아 거기에 쇼핑몰이 많아. 거기 가면은 물건 사기 좋아. นึกถึงว่าแถวนั้นจะต้องมีห้างให้ต้องมีห้างสรรพสินค้าให้เรา 이 아이들 학교가 가까워. 학교에 아이들이 다니기 좋아. จะต้องมีโรงเรียนอยู่ใกล้ๆบ้าน 여러분 이런 육신적인 필요도 중요하죠. คือสภาพแวดล้อมแบบนี้ค่ะมันก็สำคัญใช่ไหมคะ 하지만 더 중요한 것은 영적인 필요라는 겁니다. แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดและจำเป็นที่สุดคือสิ่งที่อำนวยสภาพแวดล้อมจิตวิญญาณของเราค่ะ 참으로 교회를 가까이 할 수 있는가, 말씀을 잘 가까이 할 수 있는가, 그것이 더 중요한 거예요. สิ่งที่สำคัญคือเมื่อเราย้ายไปที่ถิ่นฐานนั้นนะคะคือเราจะสามารถอยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้าได้ไหมความเชื่อได้ไหม 형제 자매님들과 함께 할 수 있는 곳인가 하는 것이 더 중요한 거라는 겁니다. ถ้าเราย้ายไปแล้วเราจะสามารถยังอยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องคริสเตียนเราได้ไหม 육신의 조건, 눈에 보이는 조건 이런 것을 가지고요 성급하게 결정하면은 큰 어려움을 만나게 되는 겁니다. คือถ้าเราตัดสินใจตามความต้องการทางด้านร่างกายนะคะการตัดสินใจอย่างเร่งรีบนะคะจะทำให้เกิดความยากลำบากตามมาค่ะ 누가 생각나요? การที่เราตัดสินใจแบบมองตามวัตถุอะค่ะทุกคนนึกถึงใครคะ 우리 룻기 배우고 있는데 이름 비슷하죠? 롯 기억나십니까? เราเรียนเกี่ยวกับนางรูธอยู่แต่ว่ายังจำโลดได้ไหมคะชื่อคล้ายๆกันค่ะ 이 아브라함과 가까이 있었는데
자기 눈에 보이기 좋은 곳, 저기 물이 풍부한 곳, 그 소돔 땅, 그 고모라 땅으로 가잖아요. ก็คือโลดนะคะละทิ้งอับราฮัมผู้เชื่อไปอยู่เมืองโสโดมที่ตัวเองคิดว่ามันเป็นเมืองที่สมบูรณ์ในสายตาของเขาค่ะ 소알까지 온 땅에 물이 넉넉하니 โลดเงยหน้าแลดูเห็นว่ามีน้ำบริบูรณ์อยู่ทุกแห่ง 그래서요, 이 롯은 평지 성읍에 머무르다가 그 장막을 옮겨 소돔까지 가게 됩니다. ส่วนโลดอาศัยอยู่ท่ามกลางเมืองต่างๆ ในฮิราบและย้ายเต็นท์ไปตั้งถึงเมืองโสโดม 그렇게 살기 좋게 보였던 소돔이 어떻게 됐습니까? โลดที่มองเห็นว่าถ้าไปอยู่โสโดมและจะใช้ชีวิตได้เป็นอย่างดีแต่กลับเป็นอย่างไรคะ 여러분, 이 소돔과 고모라는요, 결국은 그곳은 하나님의 심판을 받아서 멸망하게 됐습니다. เพราะว่าเมืองโสโดมนะคะเต็มไปด้วยความบาปในที่สุดเมืองนั้น ก็พินาศลงเพราะการพิพากษาของพระเจ้าค่ะ 여러분, 올바른 선택하는 거 정말로 중요한 겁니다. ทุกคนคะการเลือกในสิ่งที่ถูกต้องนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ 육신의 필요보다 더 중요한 것은요, 영의 필요, 바로 믿음의 선택을 해야 되는 거예요. สิ่งสำคัญกว่าความต้องการทางด้านร่างกายคือความต้องการทางความเชื่อค่ะ 자, 잠언 18장 1절입니다. สุภาษิตบทที่ 18 ข้อ 1 ค่ะ 같이 읽겠습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ คนที่ปลีกตัวไปจากผู้อื่นก็แสวงหาแต่สิ่งที่ตนปรารถนา และขัดแย้งกับสติปัญญาทุกอย่าง 이 무리에게서 이 교회로부터요 스스로 나뉘는 것은 하나님의 뜻을 쫓으려는 게 아니라 자기의 뜻, 자기의 욕심을 따라 행하는 거라는 거예요. คนที่ปลีกตัวไปจากผู้อื่นนะคะ เป็นเพราะว่าเราปรารถนาแต่สิ่งที่ตนเองอยากจะได้ค่ะ ไม่ได้คำนึงถึงพระเจ้าหรือผู้อื่นค่ะ 우리 아까 이 4명의 사람들 이름 기억나세요? ทุกคนยังจำชื่อครอบครัว 4 คนนี้ได้ไหมคะ 이름이 어떻게 돼요? มีชื่ออะไรบ้างคะ 엘리멜렉, เอ 나오미, ลิเมเลก นาโอมี มาโลน 말론, 기륜입니다. คิโยนค่ะ 우리 이 이름들을요 잠깐 생각해 보겠습니다. เราจะมาพิจารณาชื่อของคนเหล่านี้กันค่ะ 여러분 엘리멜렉은요 그 이름의 뜻이 하나님은 나의 왕이시라라는 뜻을 가지고 있습니다. เอลิเมเลกนะคะความหมายชื่อก็คือพระเจ้าทรงเป็นกษัตริย์ของข้าพระองค์ค่ะ 이 이름만 보면은요 하나님을 왕으로 모시고 그분의 통치를 인정하며 사는 삶을 살았을 것만 같아요. ถ้าดูจากชื่อเพลงอย่างเดียวนะคะเราอาจคิดว่าเอลิเมเลกคงจะดำเนินชีวิตโดยยอมรับพระเจ้าทรงเป็นกษัตริย์และทรงปกครองเขาค่ะ 그런데 이 엘리멜렉은요 그 삶 속에서 하나님을 왕으로 여기지 않은 겁니다. 하나님의 주권을 인정하지 못하는 삶을 살았습니다. แต่ในชีวิตจริงของเอลิเมเลกนะคะกลับไม่ยอมรับอำนาจการปกครองสูงสุดของพระเจ้าผู้เป็นกษัตริย์ เมื่อเกิดความยากลำบากพวกเขาก็ทิ้งพระสัญญาของพระเจ้าไปอยู่ดินแดนต่างชาติในทันทีค่ะ 하나님이 내 삶에 참으로 왕이시라면 인생의 기근이 찾아오더라도 하나님이 있으라, 하나님이 머물라 한 곳에 있어야 되잖아요. ถ้าเรายอมรับให้พระเจ้าเป็นกษัตริย์สูงสุดในชีวิตของเราจริงๆ ถึงแม้ว่าจะเกิดความกันดารอาหารกับตัวเรานะคะ ถ้าพระเจ้าตรัสสั่งว่าจงอยู่เราก็ต้องอยู่ใช่ไหมคะ 결국은 그는 자신의 생각, 사사시대의 사람들의 생각이죠. 자신의 소견을 따라서 모압 땅으로 이주했고요. 결국은 그곳에서요 이 쓸쓸히 생을 마감하게 된 겁니다. อย่างที่ทุกคนรู้ว่าในยุคของผู้วินิจฉัยนะคะ เป็นยุคที่ผู้คนนะคะทำตามความคิดเห็นความชอบของตัวเอง การที่เอลิเมเลกนะคะย้ายไปอยู่โมอาบตามความคิดของตัวเองนะคะเป็นเพราะว่าพวกเขาละทิ้งพระเจ้าสุดท้ายเขาก็สิ้นชีวิตลงอย่างเปล่าเปลี่ยวที่นั่นค่ะ 여러분 이 사도행전 2장 36절에 보면 이 예수님 그 예수님은요 바로 우리의 이 주와 이 그리스도다라고 이 말씀하고 계십니다. ในกิจการบทที่2ข้อที่36นะคะมีกล่าวไว้ว่าให้พระเยซูนะคะเป็นทั้งองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระคริสต์ค่ะ 여러분 예수님은 우리를 구원해 주시는 구원자이시기만 한 게 아니라 내 삶의 왕, 내 삶의 주인이라는 것도 기억해야 됩니다.
คือพระเยซูนะคะไม่ได้เป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของเราเท่านั้น แต่พระองค์ยังเป็นพระผู้เป็นเจ้าของเราเป็นเจ้าของชีวิตของเราด้วยค่ะ 성경을 내가 보고 싶은 곳만 보면 안 되죠? เราจะดูพระคัมภีร์แค่บทที่เราอยากจะดูไม่ได้ใช่ไหมคะ 예수님은 내 삶 속에 그리스도시자 내 삶의 주인, 왕이시라는 것을 기억해야 됩니다. คือเราจะต้องจดจำไว้ว่าพระเยซูคริสต์พระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเป็นเจ้าของชีวิตของเราเป็นกษัตริย์ในชีวิตของเราค่ะ 그게 바로 그리스도인이라는 사람들의 이 이름답게 사는 모습이라고 할 수 있는 거예요. ถ้าเราใช้ชีวิตโดยนำพระองค์ให้เป็นผู้เจ้าของชีวิตของเรานะคะ เราถึงจะดำเนินชีวิตให้สมกับเป็นคริสเตียนได้ค่ะ 엘리멜렉은 그 이름답게 살지 못했지만 우리의 이름, 여러분의 이름, 나의 이름, 그리스도인답게 사는 것은 바로 예수님을 주로 여기며 사는 삶이라는 겁니다. ถึงแม้ว่าเอลิเมเลกนะคะจะไม่สามารถดำเนินชีวิตให้สมกับความหมายของชื่อของเขาได้ แต่ว่าพวกเราที่มีชื่อว่าคริสเตียนนะคะจะต้องใช้ชีวิตให้สมกับชีวิตคริสเตียนก็คือโดยมีพระเยซูเป็นเจ้าของชีวิตของเราค่ะ 이 나오미는요, 그 이름이 나의 기쁨, 나의 아름다움이라는 뜻을 가지고 있습니다. ส่วนนาโอมีนะคะมีความหมายว่าความงดงาม ความยินดี ความสุขค่ะ 이 엘리멜렉과 나오미의 이름을 보면 그 부모님이 아주 성경적인 이름을 지어주셨다는 것을 알 수 있어요. ถ้าดูจากความหมายชื่อของเอลิเมเลกกับนาโอมีค่ะจะเห็นได้ว่าพ่อแม่ของทั้งคู่นะคะเป็นคนที่ตั้งชื่อมาจากอิงมาจากพระคัมภีร์โดยสิ้นเชิงค่ะ 그런데 말론과 기론의 이름을 보면은요, 병약하다, 쇠약하다 이런 이름을 가지고 있습니다. แต่ว่าชื่อของมาโลและคิริโอนนะคะมีความหมายว่าอ่อนแอเจ็บป่วยง่ายอิดโรยหมดแรงค่ะ 이 엘리멜렉과 나오미의 이름은 신앙적이고 긍정적인 이름인데 그런데 그 자녀들의 이름은 그렇지 않죠. ชื่อของเอลิเมเลกและนาโอมีนะคะเป็นชื่อที่มีความหมายทางความเชื่อและเชิงบวก แต่ชื่อของบุตรชายกลับไม่เป็นเช่นนั้นค่ะ 이 자식들의 이름을 지어준 모습을 보면 이 엘리멜렉의 신앙이 어땠는지 그 삶이 어땠는지를 볼 수 있습니다. การที่เอมิเลกนะคะไม่สามารถตั้งชื่อลูกให้มีความหมายทางความเชื่อได้นั้น อาจเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งว่าเขาได้ห่างไกลไปจากความเชื่อที่พึ่งพาพระเจ้าไปแล้วค่ะ 물론 자녀들이 약하게 태어났을 수도 있어요. คือแน่นอนว่าลูกอะค่ะสามารถเกิดมาอ่อนแอได้ค่ะ 하지만 이 하나님의 그 신앙을 담는 아름다운 이름을 지어주는 것 그것이 훨씬 더 중요한 거잖아요. แต่ว่าการที่เราจะตั้งชื่อให้บุตรของเรานะคะมีความชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าก็เป็นสิ่งที่ดีกว่าใช่ไหม 하나님하고 멀어지니까 어떻게 됐습니까? การที่ออกห่างไกลไปจากพระเจ้าเนี่ยค่ะทำให้พวกเขาเป็นอย่างไรคะ 이 룻기 1장 4절입니다. นางรูธบทที่1ข้อที่4ค่ะ 같이 읽겠습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ บุตรชายสองคนนี้แต่งงานกับหญิงชาวโมอับ คนหนึ่งชื่อว่าโอปา และอีกคนหนึ่งชื่อรูธเขาทั้งหลายอยู่ที่นั่นประมาณ10 ปี 하나님을 떠나서 이방 땅으로 가니까 하나님이 결혼하지 말라 한 이방인들하고 이 결혼을 하게 되잖아요. การที่พวกเขาย้ายไปอยู่ในแผ่นดินโมอับอะค่ะทำให้พวกเขาไปแต่งงานกับหญิงต่างชาติ แต่ว่าพระบัญญัติของพระเจ้าตรัสไว้ว่าอย่าแต่งงานกับคนต่างชาติค่ะ 여러분 오늘 우리는요 이 룻기를 통해서 이 룻기에 나타난 사람들의 모습과 그 상황들을 함께 살펴봤습니다. สำหรับวันนี้นะคะเราได้มาดูสถานการณ์ในเรื่องราวของพระธรรมนางรูธค่ะ 여러분 하나님을 가까이 하는 게 복입니다. การที่เราอยู่ติดสนิทกับพระเจ้าใกล้พระเจ้าเนี่ยค่ะเป็นพระพรค่ะ 여러분 하나님이 우주 만물을 창조하신 분이잖아요. พระเจ้าเป็นผู้ที่ทรงสร้างจักรวาลนี้ทั้งปวงใช่ไหมคะ 하나님에게는 기쁨이 가득한 곳이잖아요. และพระเจ้านะคะเป็นผู้ที่มอบความยินดีให้กับทุกสถานที่ค่ะ 여러분 에덴 동산의 뜻이 뭡니까? ทุกคนคะส่วนเอเดนมีความหมายว่าอะไรคะ 에덴 뜻이 뭐예요? เอเดนมีความหมายว่าอะไรคะ 인디잖아요. ยินดีค่ะ 하나님과 함께 있었기 때문에 에덴 동산은 기쁨의 동산일 수 있었던 겁니다. เพราะว่าพระเจ้านะคะทรงสถิตอยู่ด้วยในสวนเอเดนทำให้สวนเอเดนนะคะมีความยินดีค่ะ 여러분 하나님을 떠난 자의 모습을 보세요. ทุกคนลองดูลักษณะของคนที่ละทิ้งพระเจ้าไปค่ะ 말론과 기론 두 사람이 다 죽고
그 여인은 두 아들과 남편 뒤에 홀로 남은 겁니다. แล้วมาโลนและคิริโอนก็ตายเหลือแต่นาโอมีที่ต้องอยู่อย่างไม่มีสามีและบุตรชายทั้งสอง 오늘은 여기까지 말씀드릴 건데요. สำหรับวันนี้เราจะศึกษาพระคัมภีร์เพียงเท่านี้ค่ะ 여러분 참고로 루키는 해피엔딩이에요. เอ่อพระธรรมนางรู้นะคะ จบอย่างมีความสุขนะคะ จบแฮปปี้เอนดิ้งค่ะ 오늘 시작이기 때문에 하나님을 떠난 자들이 받게 되는 그런 고통과 어려움을 살펴보게 됐는데요. 해피엔딩을 기대하면서 계속 이렇게 말씀 들어주시면 좋겠습니다. แต่สำหรับวันนี้เราเพิ่งเริ่มต้นใช่ไหมคะ เราได้เห็นความทุกข์ยากลำบากสถานการณ์ไปก่อน แต่ว่าอยากให้ทุกคนจำไว้ว่าอยากให้คนคาดหวังว่าพระธรรมนางรู้นะคะ มันจบแฮปปี้เอนดิ้งนะคะ 여기까지 말씀하겠습니다. สำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะ 감사합니다. ขอบคุณค่ะ